ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่พายุแรงสุดในรอบปีขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องข่าวชาวบ้านให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับจับตาซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่พายุที่มีความแรงที่สุดในรอบปีนี้ขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์วันนี้ทางการสั่งอพยพ 200,000 คนหนีไปที่ปลอดภัยวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 พายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางพายุคงที่ 115 นอตแนวโน้มขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์วันนี้จากนั้นมีแนวโน้มจะมาขึ้นฝั่งตอนกลางของเวียดนามในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้เมื่อวันนี้ 31 ตุลาคม 63 สำนักอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์รายงานว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนีซึ่งมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเคลื่อนผ่านแหลมทางตอนออกเฉียงใต้ของเกาะลูซอนในช่วงเช้าวันอาทิตย์หรือเช้าวันที่ 1ก่อนจะพัดขึ้นฝั่งในช่วงบ่ายและจัดเป็นไต้ฝุ่นที่มีความแรงสูงสุดที่จะเคลื่อนผ่านหมู่เกาะฟิลิปปินส์ถัดจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไนเยียนที่เคยฆ่าชีวิตชาวเมืองตากล็อกไปกว่า 6,300 เมื่อปี 2013 ประชาชนที่อยู่ริมชายฝั่งหรือชุมชนที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มในจังหวัดคานาริเนสโนเตและคามาริเนซูได้รับคำเตือนให้อพยพแต่เนิ่นๆส่วนที่จังหวัดอันใบหน่วยงานท้องถิ่นมีคำสั่งให้ประชาชนในพื้นที่เลี่ยงภัยรีบย้ายออกจากบ้านเรือนด่วนเกมมินนานเจ้าหน้าที่บรรเทาภัยพิบัติในท้องถิ่นบอกกับสถานีวิทยุ DZBB ว่าความแรงของไต้ฝุ่นลูกนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไต้ฝุ่นโมลาเบซึ่งเคลื่อนผ่านจังหวัดทางตอนใต้ของกรุงมะนิลาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 22 รายขณะที่ไต้ฝุ่นโคนีซึ่งเป็นไต้ฝุ่นลูกที่ 18 ที่พัดเข้าสู่หมู่เกาะฟิลิปปินส์ในปีนี้ก็คาดว่าจะมีเส้นทางที่ใกล้เคียงกันเจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ยังเผชิญปัญหายุ่งยากเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคมภายในศูนย์พักพิงเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 โดยฟิลิปปินส์นั้นมียอดผู้ติดเชื้อสะสมสูงเป็นอันดับ 2 ของภูมิภาคอาเซียนรองจากอินโดนีเซียไต้ฝุ่นโคนีซึ่งกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเริ่มทำให้มีฝนตกในกรุงมะนิลาและ 14 จังหวัดใกล้เคียงตั้งแต่ค่ำวันนี้คือวันที่ 31 และมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือดินถล่มขึ้นได้ขณะเดียวกันไต้ฝุ่นลูกใหม่ที่มีชื่อว่าอัสซานีก็กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นที่นอกชายฝั่งของฟิลิปปินส์